ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวยังไงให้ใสและยังมีกลิ่นหอมน่าทานขนาดเนี้ยและส่วนผสมทั้งหมดตามนี้เลยเราสามารถปรับเพิ่มลดตามชอบได้เลยนะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทำไปรอบนึงนะทุกคนคือชอบมากพอรอบ2เนี่ยทำหม้อใหญ่ไปเลยวิธีทำเนี่ยก็คือตั้งหม้อแล้วก็เทส่วนผสมลงไปพอน้ำเดือดเนี่ยก็ใส่กระดูกหมูแล้วก็หัวไชเท้าลงไปเดี๋ยวจะใช้เวลาต้มประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งหรือจนกว่าหมูจะเปื่อยและระหว่างนั้นอย่าลืมช้อนฟองออกเรื่อยๆลดไฟลงใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคนเวลาต้มเนี่ยหมูมันจะได้นุ่มๆพอได้ที่แล้วก็ปิดไฟและตักใส่ชามได้เลยสูตรที่ใช้ทำวันนี้นะคะต้องยกเครดิตให้ช่องประกันเลยค่ะเป็นสูตรที่ใช้ส่วนผสมน้อยแต่ทำแล้วอร่อยมากและยังได้สุขภาพอีกด้วยทำเมนูนี้ที่ไรข้าวหมดหม้อทุกทีเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะไปลองกันได้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากคอนเฟิร์ม